เครื่องเร่งอนุภาคข้ามทวีปปล่อยสายฟ้าโลหะสื่อนิวยอร์กไทม์รายงานว่ารัฐบาลไบเดนสหรัฐพยายามทิ้งทวนวางกับดักขวากหนามสันติภาพก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม 2568 โดยให้กู้อาวุธเพิ่มมูลค่า 7,000 ล้านดอลลาร์จากคลังอาวุธของกลาโหมและอีก 2,100 ล้านดอลลาร์ส่งทหารรับจ้างไปแนวหน้ายูเครนหวังซ่อมแซมระบบอาวุธที่ถูกทำลายพังเช่นเครื่องบินขับไล่ F-16 ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot และระบบอื่นๆนอกจากนี้ไบเดนพิจารณายั่วยุความขัดแย้งโดยส่งคืนอาวุธนิวเคลียร์ที่นำมาจากยูเครนหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตแต่นั่นย่อมจะมีผลกระทบร้ายแรงย้อนกลับคืนสู่ดินแดนสหรัฐทันทีว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์และโรเบิร์ต เคนเนดีจูเนียร์ทีมงานของเขาได้ออกมาเรียกร้องสันติภาพเพราะหากรัสเซียที่มีคลังแสงหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกตอบโต้กลับบ้างจะนำอเมริกาและโลกเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนราว 5,800 ล้านคนภายใน 73 นาทีเขาระบุว่าโลกเราไม่เคยเข้าใกล้สงครามโลกครั้งที่3มากเท่ากับภายใต้การนำของไบเดนเพราะการขัดแย้งกับมหาอำนาจที่มีอาวุธนิวเคลียร์จะหมายถึงการสูญเสียและการทำลายล้างในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษย์ดังนั้นตอนนี้เลยเวลาที่ทุกฝ่ายจะต้องยุติสงครามในยูเครนอย่างสันติก่อนที่จะลุกลามเกินการควบคุมและนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3เราต้องยุติสงครามที่ไร้สาระนี้ทันทีก่อนที่มันจะเลวร้ายลงไปอีกสิ่งที่คนระดับทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐกังวลย่อมไม่ใช่สิ่งที่ควรมองข้ามความปลอดภัยในช่วงรัสเซียและจีนดำเนินการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วสิ่งที่ฝ่ายนาโต้ตื่นตระหนกเพราะวันก่อนรัสเซียใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกข้ามทวีปพิสัยกลางIRBM รุ่นโอเรชนิกจากจุดปล่อยขีปนาวุธคาปูสตินยาในแคว้นอัสตราคารโจมตีที่มั่นทางทหารโรงงานอุตสาหกรรมอาวุธยุทโธมาศในเมืองดนีโปรเปตรอฟภาคกลางยูเครนจนละลายหายวับไปทำลายสายการผลิตขีปนาวุธกรอม 2 OTRK และโดรนพิสัยไกลเจาะเข้าไปทำลายหลุมหลบภัยต่อต้านอากาศยานและบังเกอร์ใต้ดินพร้อมกับเวิร์กช็อปลับของโรงงานได้อีกด้วยขีปนาวุธดังกล่าวมีหัวรบหลัก6หัวโดยแต่ละหัวบรรจุลูกระเบิดย่อย6ลูกความเร็วประมาณ11มัคราว 13,480 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 3.74 กิโลเมตรต่อวินาทีหัวรบแต่ละกลุ่มใช้เวลาประมาณ 0.5 วินาทีพุ่งลงจากเมฆสูง2กิโลเมตรตกลงสู่เป้าหมายพื้นโลกไม่มีระบบอาวุธใดของนาโต้จะสกัดกั้นได้เป็นเรื่องน่าตกตะลึงเพราะชาวบ้านระบุว่าตื่นเช้ามาโรงงานอุตสาหกรรมทางทหารหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือแต่หลุมขนาดยักษ์ว่างเปล่าเสมือนไม่เคยมีสิ่งใดบริเวณนั้นมาก่อนฝ่ายนาโต้จัดการประชุมฉุกเฉินกับยูเครนที่สำนักงานใหญ่ในกรุงบรัสเซลส์เบลเยียมเพื่อหารือเกี่ยวกับการใช้ขีปนาวุธรุ่นประหลาดนี้ของรัสเซียเพราะแทบไม่มีใครเข้าใจอย่างถ่องแท้ระบบอาวุธรุ่นโอเรชนิกและไม่รู้เลยว่าคืนนั้นโดนอะไรเข้าไปมีรายงานว่าฝรั่งเศสและอังกฤษกำลังหารือถึงการยกกองทัพทหารไปยูเครนหากโดนัลด์ทรัมป์ถอนตัวออกไปและผลักดันสันติภาพล่าสุดเอกอัครราชทูตอังกฤษถูกเรียกตัวไปที่กระทรวงต่างประเทศรัสเซียเพื่อแจ้งการขับไล่เขาออกจากประเทศประเมินว่าระบบอาวุธรุ่นโอเรชนิกไม่ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานโดยรอบหรือพลเรือนจำนวนมากแต่เป็นเสมือนเครื่องเร่งอนุภาคข้ามทวีปปล่อยสายฟ้าโลหะลงมาจากเมฆคล้ายหมู่ดาวตกที่ไม่มีใครสามารถป้องกันได้มีพลังงานจนคลื่นกระแทกช็อคเวฟมหาศาลมากสามารถโจมตีทำลายกองเรือบรรทุกเครื่องบินฆ่าศึกทั้งหมดได้ภายในไม่กี่นาทีรวมถึงฐานทัพทหารบังเกอร์ใต้ดินสถานที่ปล่อยขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM อู่ต่อเรือของกองทัพและโครงสร้างทางทหารอื่นๆของข้าศึกทั้งหมดสิ่งนี้คือพลังงานจนที่ไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์จึงยังไม่มีสนธิสัญญาใดที่มีผลบังคับใช้หรือข้อห้ามเหมือนกับการเล่นเกมหมากรุกที่นาโต้คิดว่าจะแข่งขันได้แต่จู่ๆรัสเซียก็เล่นเกมอื่นปล่อยเครื่องพ่นไฟไปทั่วกระดานและเผาหมากของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจนมอดไหม้แม้จะหันไปใช้ยูเครนบังหน้าด้วยอาวุธนิวเคลียร์แต่รัสเซียมีสายฟ้าโลหะและสต็อกนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกเกือบ 6,000 หัวรบเมื่อตอบโต้ปล่อยไปทางตะวันตกและสกัดกั้นไม่ได้ย่อมทำให้คนทั้งโลกเสี่ยงไปด้วยแบบที่ทรัมป์กังวลและออกมาเรียกร้องสันติภาพนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป